ในหน้าร้อนมีคนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาที่ประเทศสเปนหลายล้านคนวันนี้ดูแฟชั่นของเขากันนะครับซัมเมอร์ฮะผมอีกเป็นลอนนี่คือช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดของปีครับและที่แคว้นอันดาลูเซียมันมีโลกอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่โลกที่ผสมกันระหว่างสเปนโมร็อกโกอาหรับและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเมืองพักร้อนแห่งนี้มีอายุมากกว่ากรุงโรมของอิตาลีซะอีกทำเลที่เขาตั้งปราสาทเนี่ยแบบโคตรดีมันเป็นบนเขาพอดีแล้วมันมองไปเห็นทั้งเมืองก็ทะเลเราจะได้เจอกับวิหารที่สร้างไม่มีวันเสร็จจนมีฉายาว่าสตรีแขนเดียวโรงละครโรมันอายุกว่า 2,000 ปีที่เคยถูกฝังหายไปใต้ดินป้อมปราการโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งในป้อมที่ตีแตกได้ยากที่สุดแต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนครับด้วยวิธีการที่คาดไม่ถึงและอีกที่หนึ่งที่คุณจะต้องอึ้งเพราะนี่เป็นปราสาทที่เหมือนหลุดมาจากเทพนิยายแต่สร้างกันแค่เพียง3คนและทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเมืองที่มีชื่อว่ามาลากาประเทศสเปนครับก่อนที่เราจะไปเมืองมาลากากันนะครับจะแวะอัปเดตนิดนึงครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เดินทางไปหลายๆที่ครับขับรถเยอะมากใช่ไหมแล้วก็เราเนี่ยครับเป็นสมาชิกบางจาก Green Mile Pro อยู่แล้วนะเพราะเราเดินทางเยอะขึ้นครับใช้รถบ่อยแล้วก็เติมน้ำมันของทางบางจากนี่แหละครับแต่ช่วงหลังๆมานี้นะครับผมเปลี่ยนมาเติมน้ำมันกลุ่ม High Premium Plus เป็นหลักซึ่งพอเติมน้ำมันอันนี้ครับจะรู้สึกเลยนะครับว่าตอนขับนะครับรถมันเร่งได้แรงขึ้นนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องของการถนอมเครื่องยนต์เราด้วยนะกลายเป็นว่าเติมไปเติมมานะครับตอนนี้ครับเราได้อัพเลเวลนะครับบางจาก Green Mile Premium เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสิทธิประโยชน์เนี่ยบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างตอบโจทย์คนทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆแบบเรานะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับและทำยังไงถึงเป็นบางจาก Green Mile Premium สวัสดีครับทุกคนนะครับจากประเทศสเปนนะครับผมวิฮิวนะแล้วก็ที่นี่คือเมืองมาลากานะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้คือช่วงที่ยุโรปนะฮะร้อนที่สุดถ้าทุกคนเห็นข่าวเนาะก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าฝรั่งเศสสเปนอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้เขาแบบมันมีคลื่นความร้อนเข้ามานะครับแต่พอมาสเปนจริงไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะขนาดมาลากาเป็นเมืองที่อยู่ใต้นะบินมาถึงตั้งแต่10 โมงแล้วว่าตอนนี้เห็นสว่างแบบนี้นี่คือจะทุ่มหนึ่งแล้วนะเรื่องของเรื่องมันเจ็ตแลกก่อนเนี่ยก็เลยแบบว่ามาถึงเช็คอินโรงแรมนอนก่อนอะไรเงี้ยก็ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นไฮซีซั่นของยุโรปเพราะว่าคนยุโรปเองเนี่ยครับเขาก็ชอบนะเพราะว่าอากาศมันจะแบบไม่หนาวเขาก็จะไปเที่ยวมันก็จะเขียวๆไม่หมดซึ่งเดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยจะไปเดินเล่นกันเพราะว่ากว่าจะมืดน่าจะมีเกือบ4 ทุ่มนะฮะเพราะน่าจะพาทุกคนไปรู้จักสเปนครับนี่คือมาลากาไปมาลากาเป็นเมืองริมชายฝั่งทางตอนใต้ของสเปนนะครับรู้ไหมครับว่าที่นี่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปเลยนะเรียกว่ามีมาก่อนที่ชาวโรมันจะสร้างกรุงโรมซะอีกฮะอย่างกรุงโรมเนี่ยนะครับตามตำนานครับถูกสร้างขึ้นเมื่อ753 ปีก่อนคริสตกาลนะครับแต่มาลากาครับถูกสร้างมาก่อนหน้านั้นถึง17 ปีครับก็คือเมื่อ770 ปีก่อนคริสตกาลครับและด้วยความที่ว่ามันเป็นเมืองที่แบบอยู่มานานนะฮะประวัติศาสตร์เขาเนี่ยก็จะเข้มข้นมากครับเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนมือไปตามหลายอาณาจักรที่เข้ามาปกครองเลยนะฮะโดยเริ่มแรกนะครับคนที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมาคือชาวฟินิเชียนครับพวกเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เขาคือคนกลุ่มเดียวกับชาวคาร์เทจครับที่เป็นคู่ปรับของชาวโรมันนั่นเองนะและถ้าชาวโรมันคือชาติของนักรบนะครับชาวฟินิเชียนก็คือนักธุรกิจดีๆนี่เองนะพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่เก่งในเรื่องของการเดินเรือและทำการค้าสุดๆครับในยุคเรื่องของคาร์เทจเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาเป็นมหาอำนาจของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกเลยนะอย่างเมืองมาลากาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันนะซึ่งในตอนแรกนะครับพวกเขาเนี่ยยังค้าขายกับกรุงโรมอยู่เลยนะฮะแต่เคยได้ยินไหมครับว่าเสือ2 ตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับสุดท้ายพวกเขาก็เลยเกิดสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนกันรู้จักกันในชื่อว่าสงครามพิวนิกครับกินเวลายาวนานกว่า1 ศตวรรษนะฮะซึ่งในระหว่างสงครามนั้นมาลากาก็ได้กลายมาเป็นของโรมันแต่แล้วครับพอโรมันตะวันตกล่มสลายครับเมืองนี้ก็ถูกเปลี่ยนมืออีกหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของชาววิสิกอตจักรวรรดิไบเซนไทน์และกลายมาเป็นของชาวมัวนะครับหรือว่าชาวมุสลิมอีกเกือบ800 ปีครับจนในท้ายที่สุดนะครับก็ถูกกษัตริย์คาทอลิกครับเข้ามายึดเมืองและที่นี่ก็กลายเป็นเมืองคริสต์ครับก่อนที่ในเวลาต่อมาครับจะเกิดการรวมชาติสเปนอย่างเป็นทางการนี่ก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมาลากาเนี่ยถึงเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมนะครับของหลายอารยธรรมรวมกันอยู่เยอะขนาดนี้ยังอ่ะไม่โอล่าเหรอโอล่า Bienvenidos a España แปลว่า Welcome to Spain เฮ้ยหมดแล้วได้แค่นี้แหละ นะฮะเรานอน NH นะครับมาลากานะฮะจริงๆบรรยากาศรอบๆตรงนี้ชิลดีนะชิลดีอากาศดีนะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าผมเคยมาลากาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมมีเขาเจอช็อกอันหนึ่งก็คือก็ตอนบ่ายเขาไปนอนกัน
เขาใช้คำว่าอะไรนะ siesta ใช่ siesta คือเหมือนประมาณว่าแบบ ศัพท์บัญญัติ เหมือนประมาณว่าประมาณช่วงบ่ายเนี่ยฮะร้านจะปิดเพื่อไปงีบอ่ะแต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้งีบทุกคนนะหมายถึงว่าคนสเปนเองเขาก็แบบอาจจะแบบฟิลหลบแดดเพราะแดดมันร้อนมากเห็นไหมเนี่ยแดดแรงเล นี่ ย แดด1 ทุ่มนะคะ นี่ทุ่มหนึ่งนะฮะที่ทุกคนเห็นเนี่ยและถ้าพูดถึงเสน่ห์ของมาลาก้าแล้วนะครับสิ่งที่เห็นชัดที่สุดครับคือบรรยากาศของการเป็นเมืองหน้าร้อนนี่แหละฮะที่นี่ติดท็อปทรีเมืองที่มีแสงแดดมากที่สุดในยุโรปเลยนะต่อเดือนเนี่ยนะครับมีแสงแดดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ278 ชั่วโมงครับและที่มันมีแดดดีขนาดนี้ครับมันก็มาจากโลเคชั่นทางภูมิศาสตร์นั่นแหละด้วยความที่ว่าเมืองครับตั้งอยู่ริมชายฝั่งแถมยังถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาอีกฮะมันก็เลยเป็นเหมือนกับกำแพงยักษ์ที่คอยบังพวกฝนพวกลมหนาวเอาไว้ฮะทำให้โซนนี้อากาศอบอุ่นและได้รับแสงอย่างเต็มที่กลายมาเป็นเมืองชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนที่หลายคนเนี่ยอยากมาสักครั้งหนึ่งนั่นเองน้องหมาหายแน่เลยดูสิใช่ไหม ใช่ น้องหายไม่รู้เจอยังขอให้เจอแล้วร้านกาแฟเยอะมาก ร้านกาแฟเยอะมาก Specialty Coffee นะที่นี่มีวัฒนธรรมการสั่งกาแฟที่แบบ กี่แบบคะ โอ้โหเขาบอกว่าเยอะมากเหมือนแบบ9แบบหรือสักอย่างบอกว่าเยอะที่สุดในสเปนนะครับคือการที่คุณจะได้กินกาแฟนี่คือแบบมีวิธีการสั่งเพราะว่าเราเข้าร้านแบบสุ่มเลยเดินมาเจอแล้วก็เข้า แล้วก็มีคนเดินเข้า ใช่ไม่ได้ที่เรากินเป็นเอธิโอเปียนะ 2 อันเลย ใช่กาแฟใช้ได้ แล้วก็เคยมาสเปนแล้วกินข้าวเย็น กี่โมง กินตั้งแต่ประมาณ6:30 มั้งกินเสร็จ4 ทุ่มไม่ได้กินนานนะเขาเสิร์ฟครบ คือมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบ 1 2 3 4 ปลายได้แต่ว่าเขาเสิร์ฟช้ามากแต่คือเขาไม่ได้ทำช้านะ ให้เราเทคไทม์อ่ะ คนสเปนกินอย่างนั้นจริงๆคือกินแบบกินข้าวเย็นนานมาก ไม่เคยกินข้าวเย็นแบบ3 ชั่วโมงมาก่อนนึกออกปะคือถ้าไม่ได้นับว่าไปนั่งดื่มนึกออกไหมตอนนี้ถึงแล้วฮะถนนบาริโอสนะครับเป็นหนึ่งในถนนย่านที่เขาเรียกว่าแพงที่สุดในสเปนก็มายุโรปหน้าร้อนสิ่งที่จะได้เห็นคือเขาจะแต่งตัวแบบ จัดจ้าน เปรี้ยวๆเลยสาวๆบางคนคือในเมืองอ่ะใส่ฟิลบิกินี่เลยนะ ใช่ ก็มีแบบอารมณ์เหมือนบิกินี่ท่อนบนแล้วก็เดินคือมันร้อนอ่ะนึกออกไหมเขาก็แต่งเต็มนะโดยเฉพาะผมเคยไปแบบว่าพวกสเปนฝรั่งเศสอย่างเงี้ยหน้าร้อนนี่คือแบบสาวๆนี่แต่งเต็มมากนี่ฮะกราดิโอสเป็นถนนที่แบบพื้นหรูมากนี่ไม่ใช่แค่ถนนช้อปปิ้งธรรมดาของมาลาก้านะครับแต่มันคือหนึ่งในถนนช้อปปิ้งที่ค่าเช่าแพงเป็นอันดับต้นๆของสเปนครับรู้จักกันในชื่อว่าถนนมาควิสเดอลาริโอสครับเรียกสั้นๆว่าถนนลาริโอสก็ได้นะจุดเริ่มต้นของถนนนี้นะครับเริ่มมาจากการที่เขาเนี่ยอยากฟื้นฟูเมืองขึ้นมาใหม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับผังเมืองตรงนี้นะครับมีความแออัดครับเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยแคบๆสุขอนามัยก็ไม่ดีใช่ไหมเขาก็เลยปรับให้ถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับท่าเรือได้สะดวกมากขึ้นซึ่งถนนนี้ครับก็ได้เปิดให้ใช้งานเมื่อปี 1891 และที่เจ๋งคือพวกเขาตั้งใจออกแบบมุมตึกเนี่ยให้โค้งมนครับช่วยเรื่องการไหลเวียนของอากาศในเมืองด้วยนะส่วนชื่อถนนเนี่ยนะครับที่เขาตั้งว่าลาริโอสเนี่ยเพราะว่ามันเป็นชื่อของตระกูลเศรษฐีที่มีอิทธิพลของเมืองครับพวกเขานะฮะรวยมาจากการทำโรงงานสิ่งทอและน้ำตาลแล้วก็เป็นเหมือนกับนายทุนใหญ่ฮะที่ให้เงินทุนในการสร้างถนนนี้ขึ้นมาซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้ครับมีรถใช้สัญจรกันปกติเลยนะจนกระทั่งเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วทางเมืองก็ได้สั่งห้ามรถเข้ามาวิ่งและทำให้กลายเป็นถนนคนเดินแบบ 100% มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเราจะเดินเลยไปที่โบสถ์ก่อนนะฮะต้องใช้คำว่ามหาวิหารมาลาก้าคาทูดอร์นะครับหรือว่าโบสถ์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงแขนด้วนใช่มันเป็นชื่อนะก็คือแต่ว่าไม่รู้ปิดกี่โมงเพราะว่าใน Google Map ไม่เขียนให้ชอบนะเวลายุโรปเขาจะชอบมีแบบเป็นแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่แบบแปลกๆอ่ะเช่นแบบตัวแข็งๆเล่นเป็นหุ่นเล่นเป็นแบบรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าไปถ่ายก็ต้องให้เงินมีเอาไหมไม่มีไป
ตรงนี้ก็อารมณ์ประมาณแบบเป็นจัตุรัสนะครับตรงกลางสักหนึ่งรูปไหมถึงแล้วครับมหาวิหารนะฮะไม่รู้ปิดหรือยังเดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนเพราะจริงๆนี่ทุ่มหนึ่งละ นี่คือวิหารประจำเมืองครับที่สร้างไม่มีวันเสร็จและมีฉายาว่าสตรีแขนเดียวที่เขาเรียกกันแบบนี้ครับเพราะว่าวิหารนี้ครับมีหอคอยที่สร้างเสร็จเพียงแค่ข้างเดียวฮะทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 16 ฮะหลังจากที่ชาวคริสต์นะครับเข้ามายึดครองเมืองจากชาวมัวได้แล้วเนี่ยนะกษัตริย์คาทอลิกก็อยากจะเปลี่ยนเมืองนี้ให้กลายเป็นเมืองคริสต์ในช่วงเวลานั้นครับเขาก็เลยเปลี่ยนมัสยิดในเมืองให้กลายเป็นโบสถ์คริสต์แทนจนกระทั่งในปี 1528 ครับถึงได้เริ่มมีการรื้อโครงสร้างเก่าออกและสร้างใหม่ครับให้กลายเป็นมหาวิหารมาลากาอย่างที่เราเห็นฮะแต่ที่พีคคือเขาใช้เวลาสร้างยาวนานกว่า 250 ปีครับไอ้250 ปีนี้สร้างไม่เสร็จสมบูรณ์อยู่ดีด้วยนะเพราะว่ามันเหลือหอคอยอีกฝั่งหนึ่งนี่แหละครับที่สร้างไม่เสร็จสักทีซึ่งเหตุผลที่เขาสร้างไม่เสร็จครับเงินหมดนะสิครับแล้วเงินมันหายไปไหนอันนี้มันมี2ทฤษฎีนะทฤษฎีแรกครับเขาบอกว่าเงินทุนเนี่ยมันถูกดึงไปช่วยสงครามในการประกาศอิสรภาพของอเมริกาครับตอนนั้นเนี่ยสเปนไม่ถูกกับอังกฤษก็เลยมาช่วยอเมริกาเรื่องนี้ครับส่วนทฤษฎีที่2เขาบอกว่าเงินเนี่ยน่าจะถูกเอาไปใช้สร้างและซ่อมแซมถนนในเมืองมากกว่าแต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าเงินจะหายไปไหนการที่มันสร้างไม่เสร็จก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของโบสถ์นี้ไปแล้วครับและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาเคยมีแผนว่าจะสร้างหอคอยอีกฝั่งให้เสร็จด้วยนะแต่ไปๆมาๆครับไม่ได้ทำครับชาวเมืองเห็นว่าแบบนี้มันก็เป็นเอกลักษณ์ดีนี่วิหารนี้ก็เลยยังคงเป็นสตรีแขนเดียวมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงแขนเดียวอะอารมณ์ประมาณว่าใช่เพราะว่าไอหอคอยข้างๆเนี่ยเขาสร้างเสร็จแค่ฝั่งเดียวแล้วเขาก็เคยเล่าว่าจริงๆอ่ะเคยแบบว่ามีจากการจะระดมทุนเพื่อสร้างให้สมบูรณ์แต่ชาวเมืองบอกไม่ต้องเพราะว่าแบบนี้แหละเป็นเอกลักษณ์แล้วเก๋ดีก็คือมันก็คือด้วยความไม่สมบูรณ์มันก็กลายเป็นความยูนิคบางอย่างโอ้โหประตูตรงนี้งานละเอียดมากอ่ะดูดิสวยเลยอ่ะจะมากินร้านข้างหลังนี้นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าต้องรอประมาณ23คือระบุเป็น23ไม่แบบอันนี้ไม่ได้กวนตีนใช่ไหมเขาบอก23 minutes คือปกติก็ต้องแบบ about 20 minutes อะไรเงี้ยเขาใช้ก็23เพื่อให้เราจับเวลาเลยใช่ไหมเราก็นั่งรอตรงน้ำพุนี่แหละคือเป่าแบบไม่ได้ขออะไรโปรด้วยนะเป่าแบบเป่าเดินโชว์ไปเรื่อยๆเป่าเดินมาเก็บตังค์ทีหลังเก็บใครได้ไม่รู้ที่เขาเป่าจบนะเขาก็เดินถือแก้วไปตามโต๊ะไปขอค่าแสดงแต่ก็คนก็ให้นะคนก็ให้มีหลายเจ้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนรูปแบบสดชื่นสดใสคือที่ผมเล่าใช่ไหมว่าผมเคยกินข้าวที่สเปนอ่ะแล้วแบบนานมากกว่าอาหารแต่ละจานจะมาส่วนใหญ่เขาเลยจะแบบให้กินสตาร์เตอร์ก่อนแล้วก็ไล่เราไม่เอาเราว่ามันเยอะซึ่งอันนี้ที่อยู่บนโต๊ะไม่รู้เขาแบบ complimentary ให้หรือว่าไม่น่านะกินไหมล่ะไม่รู้ไงกำลังมองว่าโต๊ะอื่นเขาได้หรือเปล่าหรอมาแล้วนะครับแรมากเนื้อนะครับเซอร์รอยแล้วก็แน่นอนครับต้องกินข้าวผัดสเปนนะมาถึงสเปนแล้วไปมาครับมาชิมกันไปเลยฟ้ากินก่อนไหมมาเลยกุ้งตัวเบ้อเริ่มแล้วเขาใช้อะไรกินข้าวส้มอร่อยอย่างแรงมาดูว่าเนื้อจะเหนียวไหม
ก็เหนียวอยู่ เราให้เขาไปทำเนื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันแรร์ไปนิดนึง ซึ่งไม่รู้ว่ามาแล้วมันจะเหนียวขึ้นไหม แต่เนื้อบางอย่างก็พอแบบสุกขึ้นก็กินง่ายขึ้นกุ้งตัวใหญ่อร่อยมากเลย เนื้อหวาน ไหนชิมกุ้งอร่อยมาก เนาะอร่อย สดมาก มาครับเอาไปทำให้สุกขึ้นแต่แบบดูฉ่ำๆมากขึ้นนะน้ำง่ายขึ้นอร่อยเรากินเสร็จแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ3:30ใช่แต่ว่าทุกโต๊ะนั่งกินก่อนเราอีกนะ ใช่ก็ยังนั่งอยู่ คือเขานั่งกินข้าวเย็นกันนานมาก เหมือนมันคือจิตวิญญาณของเขาอ่ะคือการนั่งกินข้าวนานๆโอเคเดี๋ยววันนี้เรากลับโรงแรมแล้วนอนก่อนเพราะว่ามันมีความเจ็ตแลกนิดนึงเวลาฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะต่างกับไทยประมาณ6 ชั่วโมงนะก็คือช้ากลับแปลว่าคือถ้าคุณเป็นคนนอนดึกมากๆอยู่แล้วเนี่ยนอนแบบตี 2 ตี 3 ตี 4อ่ะจะไม่เอฟเฟกต์เท่าไหร่จะเอฟเฟกต์ตอนกลับบ้าน ใช่ กลับไทยจะเอฟเฟกต์แต่ตอนมาจะไม่เอฟเฟกต์มากนะฮะแต่ถ้าคุณบินไฟล์แบบของเราอะไฟล์ดึกแล้วไม่ได้นอนเต็มอิ่มก็จะเอฟเฟกต์บรรยากาศยามค่ำนะคนนั่งกินกันเห็นปะเต็มข้างทางเลยแล้วก็พวกร้านฟาสต์ฟู้ดจะอยู่แบบริมถนนนะฮะกับแมคโดนัลด์ไฟกายแล้วก็มีการบรรเลงดนตรีตลอดทางข้างหน้ามีอีกแล้วโอลา Wendy แปลว่า morning Yep Good morning อ่ะได้ แดดแรงมาก อาตาราสนัตนะครับที่เราจะไปต่อไปนี้ในยามเช้าก็คือมันเป็นตลาดนั่นแหละเป็นตลาดที่แบบมีพวกบาทาปาสมีของกินเป็นตลาดตกแต่อยู่แถวเนี้ยเปิดตอน9 โมงเช้าซึ่งตอนนี้9 โมงครึ่งพอดีนะฮะเราจะเดินไปกันใกล้ๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช่ารถครับเช่ารถเสร็จเนี่ยก็จะขับออกไปนอกเมืองแล้วก็มาเที่ยวแถวๆนี้ใหม่ประมาณนั้นข้างล่างมันลงได้นะฮะแต่ว่าปกติเวลามันมีน้ำมันอาจจะมีแค่แถวๆนี้เพราะว่ามันมีเหมือนแบบฟุตบาทใช่อ่ะน้ำมันมีแค่ตรงนี้น้ำอาจจะไม่ได้สูงมากแต่เขาทำเป็นสะพานข้ามมีน้องหมามาวิ่งด้วยวันนี้ดูแฟชั่นของเขากันนะครับซัมเมอร์ฮะผมมีอีกเป็นลอนเวลาทุกคนเห็นสถาปัตยกรรมที่นี่นะฮะมันก็จะมีความเป็นแบบยุโรปผสมกับแบบฝั่งคล้ายๆแบบตะวันออกกลางอาหรับอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่ก็ผ่านการปกครองมาถึงแบบเขาเรียกว่า4 อารยธรรมใหญ่ๆก็มีมุสลิมด้วยมาอยู่ตั้งหลายร้อยปีนะฮะเพราะนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะฮะเดินไม่หลอกเลยเดินบอกให้เดินไปก่อนสปีดต้องหันมาดูด้วยสปีดเอิญกับสปีดคนอื่นมันไม่เท่ากันดูเจ้าหมาตัวนั้นสิเขายังหันมามองเลยหนูเป็นม้าแล้ว เนี่ยถึงแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นี่ก็มีแบบร้านพวกเบเกอรี่กาแฟเยอะแยะไปหมด สวรรค์ของคนรักของกินในมาลากาครับต้องมาที่นี่นะฮะนี่เป็นตลาดโลคอลที่มีชื่อว่าอาตาราสนัตด้านในครับแบ่งเป็นหลายๆโซนนะครับทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้แต่เมนูที่ต้องมาลองครับนี่คือทาปาสครับเป็นเมนูพวกของว่างชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับกับเปสกาโดฟริโตครับเป็นเมนูปลาทอดที่เป็นอาหารดั้งเดิมทางตอนใต้ของสเปนนะโดยคำว่าอาตาราสนัตเนี่ยนะมีความหมายว่าอู่ต่อเรือที่เขาตั้งชื่อแบบนี้ครับเพราะว่าย้อนกลับไปในช่วงที่ชาวมัวเนี่ยยังปกครองที่นี่อยู่พื้นที่ตรงนี้มันเคยเป็นริมชายฝั่งมาก่อนนะฮะและพวกชาวมัวนะครับก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นี่แหละครับสร้างเป็นอู่ต่อเรือขึ้นมาแล้วพอเวลาผ่านไปครับพอมีการถมที่สร้างเมืองใช่ไหมชายฝั่งมันก็ค่อยๆถอยห่างไปเรื่อยๆครับส่วนอู่ต่อเรือที่เคยมีอยู่เนี่ยก็ถูกรื้อออกไปตอนนี้ก็เลยกลายมาเป็นตลาดอย่างที่เห็นกันนะแต่สิ่งที่เหลืออยู่ครับนี่ฮะมันคือซุ้มประตูหินอ่อนทรงเกือกม้าซึ่งเป็นศิลปะอิสลามที่เขายังคงเก็บรักษาไว้นะส่วนจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ครับนี่ครับคือตรงด้านหลังตลาดจะเจอกับกระจกสีบานยักษ์ฮะโดยภาพบนกระจกบานนี้เป็นภาพแลนด์มาร์คสำคัญครับในมาลากาเอาไว้นั่นเองที่นี่ก็จะมีแบบเป็นเหมือนอารมณ์แบบปลาฮาปลา
ขายพวกอาหารทะเลแล้วคนก็สามารถซื้อไปประกอบอาหารได้ของที่เรากินไม่ได้แล้วมันน่ากินมากเลยแต่ไม่อยากเสี่ยงเหมือนมันแบ่งโซนนะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์มีเนื้อสัตว์แต่แบบสะอาดมากโอ้เป็นเนื้อสัตว์นะฮะแล้วก็ตรงนั้นเป็นซีฟู้ดแล้วเหมือนอีกอันนึงไม่แน่ใจไปเลยเราเลยไปดูจำไม่ได้แล้วเป็นผลไม้แล้วก็เป็นแบบผลไม้เยอะมากเลยอันนี้ก็มานั่งร้านในตลาดนี่แหละแต่ว่าเขามีที่นั่งอยู่ริมทางเดินนะฮะก็รอเจ๊มารับเมนูก็คือต้องออกมานั่งก่อนมันเรียกว่าอะไรอ่ะ พินโช อร่อยนะ อันนี้คือพาวโก้นะคะเป็นหมึกยักษ์ของสเปน มุกหมับ ก็เลยนะกด เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปแถวสถานีรถไฟนะครับแล้วก็แวะกินกาแฟสักนิดนึงแล้วก็เข้าไปเอารถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปราสาทเราจะไปเนี่ยมันจะปิดมันเปิด 10 โมงถึงบ่าย 2แล้วปิดแล้วเปิดที 5 โมงเย็น 3 ทุ่มไกลครึ่งชั่วโมงคือต้องบอกว่ามันปิดตามเวลาที่เขาไปแนบอะใช่ที่เขาไปนอนเราที่ทุกคนรู้อะฮะจริงๆเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ปิดอย่างทุกที่นะแต่หมายถึงว่าอันนี้มันก็เป็นปราสาทแบบใหญ่ถูกป่ะเป็นสถานที่สำคัญเหมือนกันและเป็นไฮไลท์ที่สุดของมาลากาที่ผมอยากไปเนี่ยนะเอธิโอเปียโคลัมเบีย เอธิโอเปียในโคลัมเบียขอลองหน่อยว่ารีวิว13,000ใน Google อ่ะ ผมว่าปกติผมน่าจะกินเอธิโอเปียไลท์เทแรกกันเลยอันนี้เข้มข้นอันนี้เข้มอันนี้แบบมีกลิ่นฟรุตตี้กว่าใช่ไปฮะอันนี้เราอยู่ใกล้สถานีนะฮะน่าจะมีอาหารไทยนี่มีภาษาไทยด้วยอยู่ไหนแล้วครับอยู่ในสถานีรถไฟค่ะใหญ่เนาะคึกคักด้วยร้านเยอะมากคนเต็มเลยเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถนะครับร้านเช่ารถนี่เฮิร์ทไม่ใช่เราเช่าซิกอยู่แถวนั้นแหละได้รถแล้วนะฮะก็ครึ่งชั่วโมงครับไปสถานที่ต่อไปมาลากาไปกัน อย่างที่เกินค้างไว้นะครับในตอนต้นคลิปนะครับเดินทางบ่อยๆเนี่ยเราก็ได้ใช้สิทธิประโยชน์จากบางจาก Green Mile Premium ไปด้วยนะครับอย่างแรกที่ได้ใช้เลยครับคือการเข้าเล้าที่สนามบินฟรีฮะอย่างทริปสเปนรอบนี้นะครับเราอยู่กันที่สุวรรณภูมิครับก่อนบินเนี่ยเราก็กดใช้สิทธิ์นะฮะผ่านแอปบางจากเข้า The Coral Route นะครับเป็นไฟล์บินระหว่างประเทศได้ฟรีเลยนะอันนี้สามารถเข้า The Coral Route นะครับได้ทุกสาขาทั่วไทยเลยนะครับส่วนเวลาอยู่ไทยครับก็คุ้มไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าได้ทั้งส่วนลดค่าน้ำมันคุ้มๆแล้วก็ได้รับเครื่องดื่มที่ร้านอินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนอกจากนี้ครับยังมีคาแคร์นะครับมีตัวหนังฟรีอันนี้ถูกใจสายกินสายเที่ยวแน่นอนนะใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อบัตรนะฮะรับไปเลยฟรีๆนะครับจากสิทธิพิเศษเฉพาะนะครับ Green Mile Premium เท่านั้นและความสะดวกคือทุกอย่างครับจัดการได้ผ่านแอปบางจากหมดเลยนะสมัครง่ายครับจะเช็คพอยต์แลกสิทธิ์หรือว่าจะดูตอนนี้เราอยู่ระดับไหนแล้วนะต้องสะสมอีกเท่าไหร่ถึงจะอัพเลเวลนะครับก็ดูผ่านแอปได้เลยแล้วทำยังไงถึงจะเป็นบางจาก Green Mile Premium ใช่ไหมครับเราแค่เติมน้ำมันกลุ่ม High Premium Plus นะครับให้ครบ 1,200 ลิตรนะครับในรอบปีที่กำหนดจะเติมเป็นบางจาก High Premium 98 Plus นะครับหรือว่าจะเป็นบางจาก High Premium Diesel Plus ก็สะสมได้หมดเลยอย่างคันที่ผมใช้เป็นประจำนะครับก็จะเติมเป็นตัว High Premium 98 Plus อยู่แล้วนะฮะพอยอดครบปุ๊บครับระบบก็จะอัปเกรดให้เราได้รับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ไปใช้กันฟรีๆฮะส่วนใครเติมน้ำมันกลุ่มมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถ้าเติมครบ 2,400 ลิตรในรอบปีที่กำหนดนะครับจะได้เป็นบางจาก Green Mile Pro ครับและได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดน้ำมันครับซื้อเครื่องดื่มอินเทอร์เน็ตครึ่งราคาและสิทธิพิเศษนะครับช็อปเที่ยวต่างๆอีกเพียบฮะบอกเลยว่าเป็นสมาชิกบางจาก Green Mile ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทางแน่นอนถึงแล้วนะฮะที่นี่คือปราสาทโคโลมาเรสนะครับเขาบอกว่าสร้างเป็นอนุสรณ์สถานให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่าเข้าผู้ใหญ่ 3.5 ยูโรนะครับเด็กๆ 2.5
ไม่แพงนะนี่ขนาดปิด4 โมงปิดบ่าย 2นี่คนยังมาเต็มเลย เขาบอกว่ามี QR code ให้ลองสแกนดูอาจจะมีภาษาไทย หรอ ใช่แล้วก็อันนี้ตั๋วทิเก็ตคนละ 3.5 ยูโร โอเค ก็มีแบบไกด์ นี่คือภาษาที่เขามีนะฮะมีไทยด้วยว้าวได้รับการใส่ใจรู้สึกภูมิใจ ภาษาเยอะคือตอนนี้แดดแรงมาก ใช่เขาบอกเขาสร้าง3 คนนะฮะช่างอิฐ2 คน ช่างอิฐ ช่างอิฐแล้วก็ตัวด็อกเตอร์ที่เป็นเจ้าของเนี่ยแล้วก็แบบสร้างให้โคลัมบัสใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่า โคลัมบัส ใช้อิฐคือใช้มือสร้างหมดเลยนะ มือ ก็ใช่ค่อยๆก่อไปเรื่อยๆจนเป็นปราสาทเนี่ยนี่อลังมาก ทุกคนอาจจะคิดว่าปราสาทที่เหมือนกับหลุดออกมาจากเทพนิยายขนาดนี้เนี่ยครับต้องใช้คนสร้างเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมแต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ใช้คนเพียง 3 คนเท่านั้นในการสร้างฮะและนี่คือปราสาทที่มีชื่อว่า Palomares Castle ครับคือหน้าตาที่นี่ครับดูเหมือนปราสาทโบราณที่เขาสร้างมาเป็นร้อยปีแล้วนะแต่ความจริงแล้วที่นี่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมายังไม่ถึง 40 ปีเลยด้วยซ้ำนะฮะโดยจุดเริ่มต้นครับคือคุณหมอที่มีชื่อว่าดรเอสเตบันมาตินฮะเป็นหมอคนหนึ่งครับที่อินเรื่องประวัติศาสตร์การค้นพบทวีปอเมริกามากๆฮะและแน่นอนนะครับพูดถึงการค้นพบทวีปอเมริกาก็ต้องนึกถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับคุณหมอมาตินก็เลยอยากจะสร้างอนุสรณ์นะครับให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสขึ้นมานั่นเองและบางคนอาจจะคิดว่าแล้วมันเกี่ยวกับคนสเปนยังไงใช่ไหมเพราะว่าคนที่ให้เงินทุนโคลัมบัสออกเรือนะครับก็คือกษัตริย์ของสเปนในสมัยนั้นนี่แหละฮะก็เลยไม่แปลกใจครับที่คุณหมอเนี่ยเขาจะอินเรื่องนี้มากๆซึ่งทุกคนรู้ไหมครับคุณหมอเนี่ยเขาใช้เงินส่วนตัวของตัวเองในการสร้างปราสาทนี้ขึ้นมาเลยนะและที่พีคคือแกจ้างช่างก่อสร้างแค่2 คนนะครับมาช่วยก่ออิฐแล้วก็แกะสลักไปเรื่อยๆทั้งหมดใช้เวลาในการสร้างถึง7 ปีครับเริ่มตั้งแต่ปี 1987 แล้วมาเสร็จในปี 1994 ครับโดยตัวปราสาทแต่ละจุดนะครับเขาไม่ได้สร้างแค่ให้สวยงามนะแต่มันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับโคลัมบัสเนี่ยซ่อนอยู่ด้วยเช่นจุดที่จำลองเรือทั้ง3 ลำที่โคลัมบัสนะครับใช้เดินทางไปค้นพบทวีปอเมริกาหรือว่าจะเป็นสุสานว่างเปล่านะครับที่เตรียมไว้เป็นที่พำนักสุดท้ายให้กับร่างของโคลัมบัสนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีร่างของเขาเนี่ยมาฝังอยู่ที่นี่จริงๆก็ตามนะว้าวข้างในมีอะไรหนออันนี้เราสามารถที่จะสแกนแล้วฟังได้นะเป็นหนังสือที่บันทึกการเดินทางทำเลที่เขาตั้งปราสาทเนี่ยแบบโคตรดีมันเป็นบนเขาพอดีอะแล้วมันมองไปเห็นทั้งเมืองก็ทะเลคือถ้าเขาไม่เอาเงินมาสร้างปราสาทเนี่ยสร้างเป็นที่อยู่ตัวเองอะก็คงเป็นคฤหาสน์ที่แบบแพงมากวิวสวยมากนะนี่แต่เขาสร้างอุทิศให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะฮะสุดยอดจริงๆเดี๋ยวพาไปดูทะเลอันนี้น่าจะเมดิเตอร์เรเนียนปะใช่เอาจริงนะแดดแรงก็จริงแต่ว่าลมมันเย็นอยู่ริมทะเลนะฮะตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นจุดอารมณ์ประมาณคล้ายๆปากทางเข้าสู่เมดิเตอร์เรเนียนทะเลตรงนี้สวยมากคือมันมองไปไกลแบบสุดๆเขาบอกว่าคนแก่จะชอบถ่ายดอกไม้นี่จริง ถ่ายดอกไม้ตั้งแต่10 ขวบแล้วอ๋อแก่ตั้งแต่10 ขวบเลย ใช่ โอ้ดอกไม้สวยจัง อ้าวเนี่ยคนแก่ชอบถ่ายดอกไม้ แล้วมันดอกมาเริ่มเลย ดูดิสวยเนาะจะบอกว่าจริงๆที่นี่สวยมากนะแต่ว่าถ่ายยากนิดนึงคนเยอะคนจะแบบเข้ามาแทรกตลอดเวลาแล้วก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ยปิดบ่าย 2คนก็ยังเข้านะที่จะบ่าย 2แล้วอีก10 กว่านาทีแต่เราไปหาข้าวกินดีกว่าไปเดี๋ยวจะไปร้านข้าวนะฮะโอลาเด็กทักทายคนมาดังเลยร้านนี้นะฮะถึงแล้วฮัลโหล
มาแล้วนะเทนเดอร์ลอยกับอะไรนะ แซลมอนฟิลลิ่ง แซลมอนฟิลเล่ แอสพารากัสแอนด์ ร้านนี้ทำแค่นี้นะเป็นซอสทรัฟเฟิลอร่อยมาก อร่อยมีเดียมดี อร่อยไหม อร่อยดี นะครับร้านเป็นร้านที่มีโฆษณาอยู่ใน Google Map แล้วก็อร่อยดีแต่ว่าช่วงนี้มาไม่มีคนเลยมีคนละนั่งนอกเขานั่งข้างนอกกันเหรอที่เรามากินข้าวชื่อว่า Plaza de Andalucía ใช่หรือเปล่าน่าใช่แหละชื่อนี้อันนี้ก็สุ่มๆมานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่สวยขับกลับมาแถวในเมืองนะฮะที่นี่คือเราจะไปเขาเรียกว่าเป็นโรงละครของจักรวรรดิโรมันในสมัยก่อนเนาะคือฝั่งทะเลตรงเนี้ยสเปนเนี่ยตรงข้ามมาจากทวีปแอฟริกาซึ่งเมื่อก่อนมันก็แบ่งฝั่งกันตีกันชาวเฟนิเชียนคาร์เทจโรมันอะไรประมาณเนี้ยตีกันไปตีกันมา แน่นอนครับว่าหนึ่งในสิ่งที่ชาวโรมันชอบมากคืออะไรรู้ไหมความบันเทิงฮะไม่ว่าจะเป็นเมืองโรมันที่ไหนส่วนใหญ่สถานที่ที่เขาจะต้องมีเสมอครับคือโรงละครนั่นเองครับซึ่งในยุคที่ชาวโรมันนะครับยังยึดครองที่นี่อยู่เนี่ยนะที่นี่ก็เป็นเหมือนกับศูนย์กลางความบันเทิงของเมืองครับโดยโรงละครนี้ครับน่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงของจักรพรรดิออกุสตุสครับซึ่งเป็นทั้งสถานที่แสดงละครเวทีอ่านบทกวีและบางครั้งเนี่ยก็ใช้เป็นลานชุมนุมด้วยนะซึ่งเมื่อก่อนครับสามารถจุคนได้เป็นพันๆคนเลยนะแต่แล้วครับอาณาจักรโรมันล่มสลายไปโรงละครแห่งนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างไปด้วยนั่นเองและพอถึงยุคที่ชาวมัวเข้ามาปกครองนะครับเขาก็ได้เข้ามารื้อโครงสร้างบางส่วนออกเพื่อเอาไปสร้างเป็นป้อมปราการอัลคาซาบาที่อยู่ใกล้ๆกันฮะแล้วพอเวลามันผ่านไปนานหลายร้อยปีนะครับพวกเศษดินเศษหินแล้วก็โครนเนี่ยก็ค่อยๆทับถมลงมาเรื่อยๆจนกลบซากโรงละครแล้วชาวเมืองเนี่ยก็พากันมาสร้างบ้านเรือนสร้างถนนและชุมชนทับไปอีกทีนึงฮะและที่เขามาเจอโรงละครนี้ได้นะครับมันเป็นความบังเอิญล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าในช่วงปี 1951 พื้นที่ตรงนี้กำลังก่อสร้างศูนย์วัฒนธรรมขึ้นมาครับมีอยู่วันนึงครับเขาเอารถแบ็คโฮเนี่ยมาขุดดินใช่ไหมขุดไปขุดมาแจ็คพอตครับผมเพราะสิ่งที่เจอคือซากของอัฐจันทร์โบราณที่อยู่ใต้ดินแต่หลังจากที่เขาเจอเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้รื้อถอนตึกที่สร้างออกไปทันทีนะเขาใช้เวลาอยู่หลาย10 ปีเลยนะครับจนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1990 เนี่ยทางการได้ตัดสินใจนะครับรื้อตึกศูนย์วัฒนธรรมทิ้งทั้งหมดและซากของโรงละครโรมันก็ได้ถูกขุดค้นให้สมบูรณ์และอนุรักษ์มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองอันนี้มีอะไรก็คือให้ดูเขายังเก็บพื้นข้างล่างไว้ก็คือสร้างทับไปแหละแต่ว่าเอาไว้ข้างใต้นะครับโอเคตรงนี้มันเป็นโรงละครโรมันใช่ไหมแต่เราจะเข้าไปเนี่ยจะเป็นป้อมปราการอัลกาซาบาก็คือเป็นช่วงที่มุสลิมเขาชาวมุสลิมเขาเข้ามาคือชาวมัวใช่ชาวมัวไม่ใช่ชาวนัวเพราะชาวนัวเป็นแฟนคลับแดทูการ์เลอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชาวมุสลิมศาสนาอิสลามแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคไปนั่นแหละซึ่งก็เป็นป้อมข้างหลังเราเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปต้องจองมาล่วงหน้านะครับวันนี้ซึ่งเราจองมาแล้วเรียบร้อยไปครับเอ็นทราดาจริงมันเข้าได้แต่เมื่อกี้แต่เขายืนขวางอยู่เหมือนไม่ให้เข้ามีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ17จุดนะครับที่อยู่ในนี้นี่ก็จะมีแมปบอกราคาเข้า7 ยูโรนะครับผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งไปเดี๋ยวไปสำรวจกันใหม่ครับเมื่อก่อนเขาใช้ทำอะไรอยู่ยังไงบ้างอย่างที่บอกไปนะครับว่ามาลากาเนี่ยครับเคยผ่านการปกครองมาหลายอาณาจักรมากแต่หนึ่งในผู้ที่ปกครองมาลากามายาวนานที่สุดครับก็คือชาวมัวครับและที่นี่ครับคือหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวมัวที่นี่คือป้อมปราการโบราณอัลคาซาบาครับเป็นป้อมที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่11เพราะว่าต้องใช้ป้องกันการโจมตีศัตรูรวมถึงเป็นพระราชวังอยู่ข้างในด้วยนะครับซึ่งป้อมนี้นี่แหละครับที่ชาวมัวเนี่ยเขาไปขนพวกเสาพวกซุ้มประตูจากโรงละครโรมันเอามาดัดแปลงใหม่สถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็เลยดูมีความผสมผสานอยู่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะที่นี่เป็นป้อมที่บุกยากมากนะครับเพราะว่าเขาสร้างให้มีลักษณะเป็นกำแพงซ้อนกำแพงก็คือถึงจะบุกเข้าไปในกำแพงชั้นแรกมาได้ก็จะเจอกับกำแพงอีกชั้นอยู่ดีแต่ถึงจะสร้างดีแค่ไหนครับสุดท้ายชาวมัวก็ต้องแพ้กับกองทัพของกษัตริย์คาทอลิกครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีบุกมาตรงๆนะฮะแต่เขาใช้วิธีการปิดล้อมเมืองเอาไว้นานถึง4 เดือนครับจนท้ายที่สุดครับชาวมัวก็ทนความอดอยากไม่ไหวฮะทำให้ต้องยอมแพ้ไปในที่สุดครับและทุกวันนี้ครับป้อมนี้ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในป้อมยุคอิสลามที่ยังสมบูรณ์ที่สุดในสเปนด้วยครับขึ้นมาตรงกำแพงครับเพื่อจะดูว่าแบบเวลา
ข้าศึกมาเราก็จะเห็นอย่างนี้ฮันแน่มาบุกฉันเลยอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วก็เห็นโบสถ์เมื่อวานก่อสร้างอยู่ว่าเสียวบ่ นิดหนึ่ง ตึงดึงดึงตึงดึงดึงนี่เป็นแบบว่าจุดเหมือนเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะพลซุ่มยิงพลยิงจะอยู่เนี่ยตามหัวเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ซ้อมไง ขอซ้อมก่อนโอเคนี่ก็จะเห็นกลางเมืองทางมันจะเป็นแบบเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะใช่เพราะว่าเรากำลังขึ้นไปแบบจุดสูงสุดของที่นี่พอข้างบนเหมือนมันจะเห็นทั้งเมืองเลยมันมีร้านค้าเริ่มเหนื่อยแล้วเห็นทะเลด้วยสวยจังกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยทุกคนเห็นลานไอ้ที่เขาไว้สู้วัวกระทิงอ่ะอยู่นู่นฮะกลมๆเบรกสักครู่เพราะว่าแบบร้อนนะแต่ก็แบบไม่ได้ร้อนเวอร์ขนาดนั้นนะพูดตรงๆคือมันดูเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่มันเหนื่อย ใช่มันเดินขึ้นแล้วมันเหนื่อยแล้วมันก็แดดแรงแต่ลมโชคดีมากที่มันมีลมทะเลตลอดเวลามันก็เลยแบบว่าตีกันอยู่นิดนึงคือเหงื่อออกแต่ไม่แบบไม่ถึงขั้นทรมานแต่ร้อนใช่พักฟื้นชมวิวเรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงมันจะมีการ์เด้นข้างบนถ้าผมจำไม่ผิดนี่นกล็อกแข่งกันไปเนี่ยขอโทษไม่เห็นว้าวอันนี้ก็คือวัดความแข็งแกร่งฮะ เดินขึ้นไปได้แต่เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปแทนนี่ก็เป็นแบบซากกำแพงเก่านะเป็นป้อมปราการคือโมเดลที่เห็นทั้งหมดนะฮะก็ถือว่าเป็นป้อมปราการที่ใหญ่สลับซับซ้อนตอนแรกจะอ่านเอาความรู้นะฮะอ่านไม่ออกภาษาสเปนหมดรู้แค่ว่าอันเนี้ย17ซิกโล17ส่วนนี้ซิกโล16นะครับเป็นสัญลักษณ์รูปลิฟต์นะแต่ไม่รู้มีลิฟต์จริงไหมแต่ที่แน่ๆมีน้ำเปล่าขายเป็นตู้เฮ้ยมีลิฟต์จริงด้วยลงแน่ไม่ต้องห่วง ตรงเนี้ยเขาทำคล้ายๆหน้าทางเข้าทัชมาฮาลมีแค่1 กับ 0 ออกมาแล้วนะฮะที่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยมิติใหม่นี่ก็คือทางเข้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกทางเข้าหนึ่งที่เขาเขาคิดตังค์เท่ากันปะเท่ากันนะฮะแต่ว่าอันนี้คือไปถึงข้างบนก่อนเลยแล้วค่อยเดินลงเงี้ยหรอแต่อาจจะให้สำหรับแบบคนแบบผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ขึ้นนะเราใช้ลงมาที่นี่ที่ไหนประเด็นคือลงมาจากไหนประเด็นคือกูอยู่ที่ไหนต้องบอกโหที่ไหนก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ยต้องไปทางไหนรถจอดไหนวะเนี่ยโอ้อะไรโอเคก็คือลงมาเมื่อกี้แล้วก็เดินวนกลับมาได้เดินวนกลับมาก็จะมาโผล่ตรงโรมันเทเตอร์ข้างๆโรมันเทเตอร์คือมีเทเตอร์จริงๆใช่เทเตอร์ปัจจุบันเนี่ยฉายหนังอยู่ฮะหลายคนเข้าใจผิดนะฮะว่าอันนี้ศาลานะครับไม่ใช่นะฮะเป็นภาษาสเปนนะไม่ใช่ศาลาไม่ใช่วัดนะเนี่ยสีชุดเขาได้ใจจริงๆคนที่นี่แดงคือแดงตรงนี้ก็ดูชิลนะแบบนั่งเล่นได้โอเคจ่ายค่าที่จอดรถนะ 4.85 ยูโรจอดไปกี่นาทีอ่ะเขียนปะจอด3:47 5:51ก็คือ2 ชั่วโมงกว่าถ้ารถเราขนาดจริงๆมันก็คือติดกับป้อมเมื่อกี้แหละแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งปกติถ้าไม่มีรถก็เดินขึ้นมาได้ยิบรอนฟาราเลเนี่ยตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับก็เดี๋ยวมองลงไปก็จะเห็นไอ้สเตเดียมอันนี้ที่เราเห็นข้างล่างนะครับก็คือชื่อว่า Central Cultural มีมาทาดอร์มาล่อกระทิงอะไรเงี้ยแต่มันก็คงเป็นแบบซีซั่นอะไรเงี้ยถ้าเขาจะมี
แข่งเนาะตอนนี้ข้างในเหมือนใช้เป็นคอนเสิร์ตก็เลยถ่ายไปเห็นเป็นหลังคาตรงกลางไม่สวยเท่าปกติสวยๆที่เขาถ่ายอะตรงกลางมันจะต้องเป็นแบบกลมๆหมดเลยนึกออกปะนี่ครับวันนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่เห็นทั้งเมืองนะขึ้นมาได้ด้วยการเดินก็ได้เดินจุดเดินเนี่ยเริ่มจากไอ้ตรงป้อมปราการเมื่อกี้แหละที่เราไปมาแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมาถึงบนนี้กับอีกวิธีหนึ่งก็คือขับรถขึ้นมานะครับข้างบนหาที่จอดแล้วก็เดินมาดูได้เลยประมาณนี้ครับเมืองมาลากาเราไม่ค่อยได้ไปเดินโซนเมืองเก่าเท่าไหร่เราอยู่โซนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับไปโรงแรมเดี๋ยวจะไปหามื้อเย็นกินจริงๆตอนนี้มันประมาณ6:30แล้วนะครับแดดอาจจะเหมือนบ่ายสองนะแต่ว่าตอนนี้6:30แล้วนะกลับถึงโรงแรมนะครับเอารถไปเก็บแล้วค่าจอดรถนะครับ21 ยูโรตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ800 กว่าบาทต่อคืนเอาง่ายๆแพงครับ แพงครับทุกคน เรามานั่งร้านชื่อว่า Marisqueria Casa Vicente เฮ้ย Marisqueria Casa Vicente มีสำเนียง ซึ่งยังไม่เปิดจริงๆเขาเขียนเปิดทุ่มครึ่งแต่ว่าเราเดินมาถึงนะตอนเนี้ยทุ่ม 40แล้วเขาเพิ่งยกไอ้เนี่ยขึ้นเขาบอกว่าไม่เป็นไรครัวอีกประมาณ10 นาที15 นาที15 นาทีก็คุณนั่งก่อนได้เลยฟิวๆนั้นชิวเมนูที่เราสั่งมาเป็นเมนูที่เขาบอกว่าต้องกินที่มาลากามันเป็นแบบว่าเป็นแบบอาหารทะเลทอดอ่ะแล้วก็อีกอันนึงเป็นหอยหลอดFritura de Pescado Fritura de คือเป็นของทะเลทอดรวมๆกันชิมแบบว่าไม่มีอะไรก่อนอันนี้ก็คือบอกว่ามาลากาเราต้องกินแอนโชวีทอดซึ่งจริงๆมันมีชื่อจำชื่อไม่ได้หมายถึงว่าชื่อเฉพาะปลาตัวนี้แล้วมันกินได้ทั้งชิ้นเลยใช่ไหมก็แปลกดีเพราะปกติเรากินแอนโชวีแบบดองบอกว่ามันมีเยอะมากเลยดิผสมอันนี้นะเนื้อปลาหอยอะไรไม่รู้หรอกว่าอร่อยอิ่มเรียบร้อยแล้วนะฮะจริงๆแล้วเข้าถึงซิกเนเจอร์จริงๆก็คือต้องไปกินทาปาสแบบฮอปปิ้งผมจำได้เลยว่าเขาไปกิน 5-6 ร้าน 7 ร้านผมอิ่มตั้งแต่ร้านที่3กินทาปาสจนร้องขอชีวิตจนร้องบอกว่าไม่กินทาปาสอีกแล้วได้ไหม จะจบชีวิตกินให้รู้ไม่ก็มีให้ทุกมื้ออยู่ดีทุกมื้อก็ยังมีทาปาสอยู่ดีนั่นแหละฮะมาลองได้นะครับสเปนก็มี culture ของตัวเองที่แบบน่าสนใจเยอะอย่างบางคนอยากมาดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวัวกระทิงอ่ะมาทาดออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้หาดูยากแหละเพราะว่าหลายๆพื้นที่เขายกเลิกไปแล้วมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์แต่มาลากายังมีอยู่มันไม่ได้มีตลอดใช่ก็ต้องรอดูว่าแบบช่วงไหนที่เขาจะมีก็ลองติดตามดูถ้าใครอยากรู้สักครั้งเพราะในอนาคตก็น่าจะเริ่มหายไปน้อยลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่โอลาฮะจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเมืองนี้นะครับมาลากาเนี่ยก็มีหลายสถานที่นะครับที่สวยงามมากแล้วก็จริงๆจากมาลากาเนี่ยมันไปเที่ยวอีกหลายเมืองนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจครับลองมาเที่ยวสเปนดูแล้วตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะร้อนมากแต่มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคือแดดแรงจริงแต่ว่ามีลมตลอดนะฮะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็เที่ยวสนุกดีถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนแล้วก็เป็นช่วงที่ยุโรปนะครับเขามีคลื่นความร้อนพอดีนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับก็สามารถเป็นสมาชิกนะครับบางจาก Green Mile นะครับที่ยิ่งเติมก็ยิ่งเหมือนได้อัพเวลนะฮะซึ่งระดับสมาชิกจากบางจากเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งตามไลฟ์สไตล์การเติมน้ำมันของเราครับเริ่มตั้งแต่ Green Mile นะครับ Green Mile Pro แล้วก็ Green Mile Premium แบบผมนะยิ่งพอเป็นบางจาก Green Mile Premium เนี่ยนะครับเติมน้ำมันเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันต่างกันคือจะได้สิทธิพิเศษมากขึ้นนะครับถ้าใครนะครับยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Green Mile นะครับโหลดแอปบางจากแล้วก็กดสมัครฟรีได้ในแอปเลยนะฮะง่ายมากครับไม่ต้องเสียเงินค่าบัตรเลยนะหลังจากนั้นครับก็แวะไปเติมน้ำมันครับได้ที่บางจากเลยนะครับสาขาไหนก็ได้ฮะยิ่งตอนนี้นะครับบางจากเนี่ยมีมากกว่า 2,100 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับก็ไปเติมไหนสะดวกแน่นอนนะฮะแค่บอกเบอร์โทรก็สะสมแต้มได้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปสมัครเป็นบางจาก Green Mile กันนะครับก็อย่างตอนที่ผมบินมาเนี่ยจะเห็นนะว่าเราสามารถไปใช้เล้านะครับของ Coral ได้นะครับก็เป็นสิทธิพิเศษนะฮะซึ่งสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบอยากเดินทางไปต่างประเทศแต่อาจจะไม่ได้บิน business อะไรอย่างเงี้ยนะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับบ๊ายบายและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย